สียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับในชุดนะครับจะมีทั้งหมดเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้บ้านเราเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับด้วยชุดแขวนอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องเจาะนะครับเป็นเทปกาวสามารถลอกกาวติดได้เลยสามารถนำไม้กวาดไม้ถูพื้นนะครับไม้กวาดดักใยเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับในชุดนะครับจะมีทั้งหมด4ช่องนะครับและมีตะขอมาให้ด้วยถึง4อันเพื่อนๆสามารถนำไปติดผนังได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์ถามได้เลยหรือเพื่อนๆสนใจก็ผมปักตะกร้าสีเหลืองมาให้แล้วนะครับ